4 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวก็มืดนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมว่าน่าจะไปที่โน่นก่อนดีกว่านะครับที่โน่นดีกว่าครับเพราะว่าที่โน่นน่ะมันเป็นไฮไลท์อยู่ที่โน่นนะครับเดี๋ยวก็มืดนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมว่าน่าจะไปที่โน่นก่อนดีกว่านะครับที่โน่นดีกว่าครับเพราะว่าที่โน่นน่ะมันเป็นไฮไลท์อยู่ที่โน่นนะครับเอาแล้วพอแล้ว